สวัสดีค่ะพวกเรานะคะอิงหลอดอิงฟ้าค่ะชาร์ลอตค่ะตอนนี้เราอยู่กับ 24 Favorite กับ Vogue Thailand ค่ะวิมานหนามค่ะ2ก็คือบางกอกคณิกาค่ะแล้วก็3ที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือนาทีร้อยเล่ค่ะของชาร์ลอตจะเป็นดุดฝนกลิ่นสนิมค่ะนาทีร้อยเล่แล้วก็เลิฟบูลลี่ค่ะเยอะเลย ก็จะมี1ค่ะพี่ก้อยรัชพรใช่ไหมคะ2ก็คือเจฟซาเตอร์ค่ะแล้วก็3ก็จะเป็นพี่อาโปค่ะของชาร์ลอตจะเป็นพี่มิวสุภสิทธิ์ค่ะเพราะว่าเล่นเรื่องแรกด้วยกันแล้วเหมือนเราได้แบบพี่ชายเลยหลังจากนั้นมาก็ติดต่อกันไม่ห่างหายกันไปค่ะเลยรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบน่ารักดีค่ะเหมือนได้พี่ชายในวงการเพิ่มมาอีก1 คนอิงฟ้าค่ะมันก็ต้องตอบเป็นชาลอตค่ะของกินจริงฟู้ดซัพพอ ฟู้ ร์ ด ต ซัพ เยอะ พอ มา ร์ ก ตเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละบ้านเพราะว่ามีหลายคู่ก็จะถูกส่งมาเยอะมากๆเพราะเราก็จะได้เหมือนแบบเลือกกินกันจนพุงแปรไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบบรรยากาศที่เป็นคู่ที่อยู่ในมิสแกรนทั้งหมดเนี่ยค่ะก็เลยจะคุ้นชินกันในการอยู่ในกองเนี่ย ชอบที่พี่ฟ้าเขาจะแบบมีมุกโบ๊ะบ้าออกมาบ้างในบางครั้งที่เราก็แบบก็นึกไม่ถึงว่าเขาจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่สวิตช์อารมณ์เข้าซีนได้เร็วมากๆแบบเชื่อเลยว่าอันนี้คือแบบเป็นบอสพลุจริงๆ นี่ก็เราชอบเวลาที่เล่นแล้วแบบไม่ห่วงสวยอะไรเงี้ยยิ่งเป็นคอมเมดี้แล้วเวลาเล่นมันต้องไปให้สุดอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบบางทีเขามีจังหวะนั้นที่ทำให้เราแบบเซอร์ไพรส์ได้อะไรเงี้ย เอาไว้ฟ้าเลยนะพูดว่าแบบคนสวยมีทุกที่แหละแต่เวลาเล่นแล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงสวยเพราะเราสวยอยู่แล้วหนูก็เลยเล่นไปเต็มที่แบบว่าไม่เป็นไรเล่นไปเลยเพราะยังไงฉันก็สวยอยู่แล้วเพราะคำพูดเขาเลย ชอบที่เขาไม่ได้รักที่เราคนเดียวอะเหมือนเขารักไปยังครอบครัวคนรอบข้างเราเขามีทำภาพทำวิดีโอหรือทำอะไรให้เราเห็นก็ทำให้มีน้ำตาเห็นได้บ่อยมากๆเวลาที่เจอที่สนามบินที่แฟนมิตเลยค่ะ หนูชอบที่เขาจะชอบทำของแฮนด์เมดมาให้อะไรอย่างนี้ค่ะรู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจบางคนกว่าจะได้เจอพวกเราแบบ2-3 ปีอะไรอย่างเงี้ยขอมอบแค่แบบตุ๊กตาตัวนี้ได้ไหมแต่เป็นตุ๊กตาที่เขานั่งทำเองกับมือเลยนะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกประทับใจตรงนี้ค่ะเป็นแนวกึ่งมากกว่าค่ะเวลาเราอยู่ในโหมดทำงานเนี่ยเป็นคนนิ่งพอนิ่งปั๊บมันจะดูแบบแอคเก๊กอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นฉายาแต่ว่าพอเราได้ยินบ่อยๆก็มันตลกดีหนูชอบเวลาคนเรียกว่าแบบคุณชาอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแค่น้องชาตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังเป็นแบบคุณชาในอีกมาตรหนึ่งที่เขาได้เห็นเราในมาตรโตขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ เลิศเลยล่ะ ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีพูดไปก่อนก็เป็นคำที่มาจากพี่มันเดี่ยวเลิศเลยล่ะมี2อย่างค่ะก็จะเป็นมะม่วงเปรี้ยวกับมะนาวพริกเกลือของหนูเป็นชาเย็นกับน้ำมะตูมค่ะขาดไม่ได้เลิกกอง ชอบคำว่าดีแล้วดีแล้วค่ะแต่ขออีกเทส ดีเลยล่ะดีเลยดีแล้วชอบมากแต่ พี่ว่าได้อีกขออีกเทคเนี่ยเจอบ่อยไหมชอบในออฟฟิศที่สุดเพราะรู้สึกว่ามันได้ฟีลออฟฟิศจริงๆแล้วรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นพนักงานออฟฟิศของจริงด้วยความมวลด้วยโปรดักชันด้วยพร็อพด้วยต่างๆมันเลยทำให้เราเชื่อว่าฉันมาทำงานเป็นสาวออฟฟิศจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ชอบออฟฟิศเหมือนกันแต่ว่าอยากเพิ่มไปอีก1ที่ก็คือที่ตลาดมันร้อนแหละแต่ว่าคนมันเยอะดีแล้วก็ณตอนนั้นมันมีมุกเมจิกอะไรเกิดขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ยไปยาดมแก้วน้ำแก้วเก็บความเย็นโอ้โหชิลมากเสื้อบอลกางเกงวอร์ม เสื้อยืดปกติกางเกงที่มันสามารถแบบถอดได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเสื้อกล้ามเสื้อยืดกางเกงขาสั้น ชอบตอนเวลาเบรก ดูเหมือนชอบทำงาน เพ ปะ ราะว่ามันพอมันหลายๆฟู้ดซัพพอร์ตของละบ้านมันคือมารวมกันแล้วมานั่งกินด้วยกันมันสะใจดีค่ะสะใจดูนี่จะตรงกันไหมโอเคหนูชอบฉากที่อยู่ในบ้านร่างทรงใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราได้เล่นอะไรที่มันแบบตลกแล้วมันไม่คิดว่าจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนเราเห็นบทเราก็แบบเฮ้ย
เราต้องเป็นสิ่งนี้เหรอแต่เราไม่เคยเป็นเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบที่ทุกคนแบบกล้าเล่นใส่สุดไปเลยค่ะเซอร์ไพรส์ดีเพราะว่าน้องๆบางคนก็ไม่เคยแสดงซีรีส์หรือแสดงละครที่ไหนมาก่อนนี่ก็เป็นเรื่องแรกของพวกเขาแล้วก็ซีนนั้นทุกคนต้องเล่นกันใส่สุดมากๆกลับกลายเป็นว่าคนนี้มาสุดคนนี้ก็สู้คนนี้ก็สู้มันก็เลยทำให้ซีนนั้นมันออกมาตลกดีคอมเมดี้ดี ของหนูน่าจะเป็นอาจจะไม่ใช่บทของที่พูดให้ตัวเอง แต่ว่าพูดให้บอสฟุในวันที่เจอกันวันแรกก็แบบเราเห็นเธอเรามีความเชื่อมั่นในตัวเธอว่าแบบเธอทำได้อะไรเงี้ยแค่ลองทำดูคนอย่างเธอไม่น่าจะเกิดมาเพื่อเป็นแบบลูกน้องใครอะไรเงี้ยศักยภาพเธอมีมากพอรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่แบบโอเคในวันนั้นเขาท้อนะแต่เราเป็นใครไม่รู้ไปปลุกใจเขาจนมันเกิดบริษัทนี้เกิดขึ้นแล้วเห็นไหมว่ามันทำได้จริงๆนะอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ลงปากอย่างเดียวค่ะ หนูชอบซีน ซีนน่าจะอยู่ใน EP 1เลยค่ะก็คือในที่ทำงานเราก่อนที่เราจะไปเจอเขาเนี่ยเราจะอยู่ในที่ทำงานที่จะต้องเจอกับเจ้านายซ้อนเจ้านายอีกทีหนึ่งก็จะมีหลายบอสนิดนึงซึ่งบอสที่เป็นผู้ชายเรานี่ก็เราชอบแตะอ่างเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเหนือบอสผู้ชายก็จะมีบอสผู้หญิงอีก1 คนซึ่งเป็นซีนที่เราต้องปะทะอารมณ์กับบอสผู้ชายวันนั้นคือจุดพลิกผันที่เราจะตัดสินใจออก แต่ว่าก่อนจะตัดสินใจคือโดนไล่ออกจากบอสผู้หญิงซึ่งเราก็เลยด่ากันไปว่างั้นมึงก็โง่ปล่อยให้มันหลอกต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคือชอบมากสวยจะไม่มีสมองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นซีนที่ตลกมากกับคนไปรอดูค่ะนอนกลับไปก็นอนดูหนัง อาบน้ำเลยแล้วอาบน้ำอย่างแรกล้างหน้าให้เสร็จแล้วก็แบบหยิบโทรศัพท์เช็คนอนอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าคนสวยมันเกิดขึ้นตลอด มีมาตลอด เจนใหม่ๆ แล้วก็สิ่งที่ทำให้คนอยู่ได้นานคือความสามารถ เพราะฉะนั้นคือเวลาที่เราได้บทอะไรมา อันนี้เป็นคำสอนที่เราได้มาอะแดปตอนใช้กับบางกอกคณิกากับวิมานหนามซึ่งตอนวิมานหนามคือหนูเครียดนิดนึงตรงที่เราจะต้องเจอเมคอัพที่ทำให้เราดูใช้คำว่าโทรมดีกว่าคือเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักครีมเครื่องสำอางจะต้องมีเมคอัพที่เพิ่มรอยคล้ำใต้ตาเพิ่มร่องแก้มเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วเป็นหนังเรื่องแรกของเรา มันก็จะมีนิดนึงที่เราแบบติดอยู่ในหัวว่า เฮ้ยภาพที่มันออกไปจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยแต่ก็คือได้คำแนะนำจากผู้ใหญ่ว่าถ้าเราทำอะไรให้คนจำได้แล้วก็เป็นความสามารถที่มันจะต่อยอดให้เราแบบไปได้ไกลกับวงการบันเทิงอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตาอย่างเดียวก็เลยตัดสินใจโอเคเขาอยากแต่งอะไรคือแต่งเลยมาให้สุดเลยแล้วก็เป็นหมูในรูปแบบที่เป็นหมูจริงๆที่ไม่ใช่อิงฟ้าอย่างเงี้ยผลสรุปมันออกมามันก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆอ่ะมันก็เลยทำให้เราเก็บไปใช้กับเรื่องต่อๆไปว่าไม่ว่าเราจะได้รับบทอะไร ก็จะไม่ห่วงเรื่องความสวยเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมก็จะเป็นคาแรคเตอร์นั้นๆ ให้อย่างสมจริงที่สุดอะไรเงี้ย ของหนูก็คืออย่าไปกลัวค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนกลัวหลาย ๆ อย่างมากกลัวคนโดนติโดนด่านั่นกลัวจนไม่กล้าลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็น1 คำที่รู้สึกว่าแบบอย่าไปกลัวเพราะความกลัวมันไม่มีทางทำให้เราสำเร็จได้แน่นอน พูดได้เหรอ ลุกได้แล้วโว้ยอะไรประมาณเนี้ยฟิลนั้น ของหนูพูดหน้ากระจกว่ามีปัญหาอะไรก็ชนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้สึกว่าแบบทุกวันอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วปัญหาดูซิวันนี้มันมีปัญหาอะไรให้เราแก้เลยมาซิแน่จริงก็มาลองดูเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ แต่จริงๆก็คือมีบางทีที่แบบรู้สึกว่าเป็นประโยคที่หนูพูดบ่อยมากเลยถ้าพูดกับหน้ากระจกหรือเวลาลืมตาบ่อยอะเอาร่างฉันไป จริงๆเรื่อง Unlimited เลยว่าไม่ได้ไกลเกินตัวพวกเรามากเนาะมันเป็นวัยเจนที่แบบว่าชีวิตประจำวันก็จะเจออะไรพวกนี้อยู่แล้ว ไม่เชิงเป็นอุปสรรคแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้การถ่ายทำมันนานก็คือจำนวนคนที่มันเยอะ แล้วทีนี้การรับกล้องกว่าจะแคบกว่าจะกว้างแล้วกว่าจะเจาะแต่ละคนใน1 ซีนมันก็เลยใช้เวลานานมากแล้วก็เลยจะเป็นการเข้ากองเช้าเลิกดึก ก็ชอบที่อยากเล่นอะไรเล่นเลยบอสพูนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากตะโกนอยากแหกปากอยากทำหน้าตลกอยากทำหน้าอะไรคือทำไปเลยแบบไม่คิดอะไรเพราะมันคือคอมเมดี้ที่เรารู้สึกว่าตัวนี้มันต้องเป็นตัวยืนเรื่องที่ทำให้ตัวอื่นๆมันเข้ามามีบทบาทในบริษัทไม่จำกัดแล้วก็มันต้องไปต่อด้วยเสียงหัวเราะรอยยิ้มแล้วคนที่เข้ามาดูมันต้องมีความต่างจากเรื่องก่อนหน้านี้ที่หนูเล่นมันจะเป็นแบบดีฟดราม่าเป็นอะไรเงี้ยแต่พอมาเรื่องเนี้ยมันต้องมีความแบบเป็นพี่ใหญ่ของกองแล้วในเรื่องก็เป็นพี่ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยที่มันเหมือนต้องเป็นตัวแบบเปิดว่ามันใหญ่ประมาณนี้แล้วน้องๆตามมาก็สนุกดีค่ะ
ของหนูก็คือก่อนเรื่องเนี้ยจะค่อนข้างจะฟีลแบบเมธอดหน่อยๆแต่ว่าพอมาเรื่องนี้ปุ๊บเราเลยปล่อยให้เลได้แบบเป็นเลที่ใช้ชีวิตเป็นคนจริงๆมองเลเป็นคนจริงๆแล้วแค่ใช้ชีวิตไปแบบนั้นเลยค่ะรีแอคไปแบบนั้นพูดไปเป็นคนแบบนั้นไปเลยไม่ใช่ว่าจะต้องมาแบบเอาตัวละครเข้ามาอยู่ในความรู้สึกแล้วเป็นแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยก็แค่เล่นแบบใช้ชีวิตแค่นั้นค่ะมันก็เลยจะออกมาดูเบากว่าเรื่องอื่นๆ ก็อยากให้มีความสุขอยากให้คนดูเรื่องนี้มีความสุขกับสิ่งที่พวกเราตั้งใจ มันจะเป็นคอมเมดี้ที่แบบค่อยๆไต่อารมณ์ขึ้นไปแต่ละฉากแต่ละซีนแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบริษัทไม่จำกัดอะไรเงี้ยก็คาดหวังอยากให้ทุกคนมีความสุขรอยยิ้มไม่ว่าจะเจอเรื่องเครียดๆอะไรมาในแต่ละวันถ้าคุณได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากให้แบบอย่างน้อยทำให้คุณเผลอยิ้มเผลอหัวเราะไปกับพวกเราในช่วงเวลาที่ได้รับชมเนี่ยค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะดูแต่ว่ามันจะได้ข้อคิดสำหรับคนวัยทำงานนิดนึงคนที่ทำงาน มันอาจจะมีบางประโยคหรือบางพอยท์ที่สอนแง่มุมความคิด หรือว่าการให้กำลังใจแทรกซึมเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยในความตลกก็อาจจะมีสาระอยู่ในนั้นด้วยก็อยากให้รอรับชมดูค่ะ